อ่าเปิดมาอันติไปนะครับก็เสริมไปที่ตัวหลังก่อนเลยจริงๆถ้าใส่โพไซดอนมาทีมผมจะแข็งเลยนะครับแต่ไม่ได้ใส่มาไงคุณผู้ชมอ่ะดาเมจก็กระจายไหลไปอยู่ด้านหลังอยู่นะฮะตอนนี้นี่เห็นปะลูกไพ่มันไปตลอดนะแต่ว่าเนี่ยมันมีโล่ที่แข็งอยู่ทีนี้เนี่ยเวลามันหลุดออกมาจากตัวแล้วมันก็จะโดนกันแล้วเห็นไหมคือแบบนี่ไงอยากโดนเหรอนี่ไงเรียบร้อยนะครับแรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่แรงนะโหโคตรแรงอ่ะคุณผู้ชมแล้วคอมโบกันไป2ตัวนะครับทารอสบกไม่มียิงเป็นแบบนี้เลยยิงแบบนี้เลยยิงไปอีกนะครับนี่เก่งมาก สนุกนะเอาจริงๆสนุกลองดูไปเนาะมีเมียใส่ของยังไงถึงจะเก่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการใส่ของมิเมียใส่ยังไงถึงจะเก่ง ในคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะติดเรทอีกไหมนะครับซึ่งติดอยู่แล้วแหละผมดูจากทรงเนี่ยยังไงก็น่าจะติดเรทนะครับไม่เป็นไรผมสามารถแก้ไขให้คุณผู้ชมได้แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะต้องมาแนะนำแบบละเอียดในเรื่องการใส่ของใส่อุปกรณ์นะครับคล้ายเคิร์ดเนี่ยเราจะต้องใส่ยังไงอาวุธลับใส่เป็นแบบไหนเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันเลยนะคุณผู้ชมเบื้องต้นนะครับสำหรับอุปกรณ์ของตัวมิมมี่เนี่ยเราควรจะใส่เป็นยังไง สำหรับในเซตอุปกรณ์นะครับมันจะใส่ได้หลายแบบแต่อย่างที่หนึ่งเลยที่เราจะแนะนำนะครับก็คือว่าในอุปกรณ์ทั้ง4ชิ้นนะครับเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยใส่เป็นพวกแบบดาเมจไปเลยโดยตรงดีกว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็สามารถที่จะใส่เซตคลีเนี่ย4ชิ้นได้เลยนะครับหรือคุณผู้ชมจะใส่เซตคลีเนี่ย2ชิ้นแล้วก็ไปใส่เซตสายโจมตีเนี่ย2ชิ้นก็สามารถใส่ได้นะครับมันก็ช่วยดาเมจแบบเพียวๆเหมือนกันเลยนั่นเองเนาะ ในตรงนี้ที่เราไม่ให้เอาอัตราคริเนี่ยมันยังไม่ถึงเลยนะพี่เพราะว่าตัวละครของมิเมียเนี่ยมันมีในส่วนของสกิลตัวมันเองอยู่แล้วที่มันเนี่ยจะได้รับเพิ่มคีเนี่ยขณะต่อสู้นะครับ410หน่วยเลยนั่นเองดังนั้นหมายความว่าคริตรงนี้เนี่ยไปผสมกันยังไงตัวมิเมียเนี่ยมันก็ได้คริแบบชัวร์ๆอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของพวกตัวทารอตเนี่ยที่มีการโยนอัตราคริให้อีกมันก็ล้นๆไปดังนั้นน่ะ เราเน้นไปที่อุปกรณ์ที่มันเป็นเซตเพิ่มดาเมจคริปไปเลยหรือจะไปเป็นการเพิ่มโจมตีอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมใส่เซตดาเมจคริ2อันนะครับแล้วก็ใส่เป็นโจมตีเนี่ย2อันนั่นเองเนาะคุณผู้ชมและในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในตัวอาวุธเนี่ยเราก็จะใส่เป็นอาวุธธนูนะครับเนี้ยเหมือนเดิมเลยเพราะว่ามันมีการเพิ่มโจมตีถึง20%และก็จะมีการเจาะป้องกันกายภาพเนี่ย อีกทั้งหมด 12%ดังนั้นมันทำให้ตัวมิเมียเนี่ยดาเมจแบบพุ่งๆได้เลยนะครับอาวุธยังไงก็ต้องคู่กับธนูอยู่แล้วและในส่วนต่อมานะครับตัวของมิเมียเนี่ยจะต้องใส่ในส่วนของเครื่องประดับอะเป็นรูปปั้นนะครับสำหรับในตรงนี้มันจะเอามาไว้สำหรับการเร่งสกิลนะครับตัวมิเมียเองเนี่ยก็ต้องเร่งสกิลและก็ในส่วนของดาเมจถ้าไม่ตายเนี่ยตัวมิเมียเองก็ต้องการดาเมจเหมือนกันดังนั้นรูปปั้นเหมาะที่สุดนะครับ มันก็จะใส่เป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์เนี่ยแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยก็จะเป็นประมาณนี้เอาแบบว่ากระจายกันไปก็คลิ2ชิ้นนะครับแล้วก็โจมตี2ชิ้นและก็ธนูลูกปั้นแค่นี้เนี่ยเลยนะคุณผู้ชมและในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคลาสเนี่ยสำหรับตัวมิเมียเนี่ยเราจะไปเน้นกันที่มือยิงเทพเลยเพราะว่าตัวมิเมียเนี่ยมันเป็นสายโจมตีเร็วเน้นการโจมตีปกติอยู่แล้ว ดังนั้นไอ้สกิลมือยิงเทพเนี่ยมิเมียน่ะจะใช้ตัวคลาสนี้เนี่ยได้คุ้มและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มโจมตีเพิ่มสปีดโจมตีอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบมีหมดนะครับดังนั้นมือยิงเทพนั้นเหมาะกับตัวมิเมียที่สุดละคุณผู้ชมใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากคลาสอื่นๆปล่อยมันไปนะครับมันไม่มีคลาสไหนเนี่ยดีเท่ากับมือยิงเทพแล้วสำหรับตัวมิเมียนะคุณผู้ชม แล้วก็ในตัวของอาวุธลับนะครับมันยังไม่มีอาวุธลับแบบเฉพาะมาดังนั้นตัวมิเมียเนี่ยมันก็ไปเอาในส่วนของอาวุธที่มันเป็นดาบคริสตัลดาวอะไรแบบนี้ดีกว่าขนาดต่อสู้เนี่ยมีการเพิ่มดาเมจนะครับ8.8%อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ถือว่าใช้แล้วมีคุ้มค่านะครับมีความคุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเราจะไปใส่ตัวอื่นเราจะใส่เป็นอะไรล่ะ
ใส่เป็นคริอย่างนี้หรอหรือมันมีอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เป็นตัวปืนเนี่ยที่มันบวกไอ้ดาเมจคริอันนั้นคุณผู้ชมก็สามารถไปใส่ได้นะถ้าคุณมีนะครับแต่ว่าผมไม่มีก็เลยต้องใส่เป็นเจ้าดาบตัวนี้นี่เองจากที่มองโดยรวมอะใส่ดาบก็ดีนะครับใส่ปืนเนี่ยก็น่าจะดีนะครับจริงๆผมอยากใส่ปืนนะเพราะว่ามันบวกคริไปเลยแล้วตัวมิเมียมันได้คริบ่อยๆอยู่แล้วดังนั้นในการใส่อาวุธลับอะมันก็จะมีเฉพาะตัวดาบคิตตันดาวเนี่ยกับตัวของอาวุธที่มันเป็นปืนบวกดาเมจครินั่นเองเนาะคุณผู้ชมผมไม่มีไม่รู้จะให้ดูยังไงด้วยนะคุณผู้ชมนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับตัวมิเมียเดี๋ยวเราจะลองไปเทสเนี่ยให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าตัวน้องเนี่ยมันเก่งและเป็นยังไงบ้างคือถ้าเราเล่นเป็นแบบนี้สำหรับคนที่มีในส่วนของตัวทารอสนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะว่าตัวทารอสถ้าจะให้คอมโบกับตัวมิเมียได้คุณผู้ชมจะต้องทำมิเมียเนี่ยให้มีในส่วนของการเร่งสกิลนะครับเยอะที่สุดในทีมมันถึงจะทำให้มิเมียเนี่ยสามารถปล่อยสกิลอัลติเมทได้ก่อนใครชาวบ้านชาวช่องเขาจากการที่จะหาเร่งให้น้องเนี่ย1เลยรูปปั้นนะครับและ2เลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกเซตพวกนี้จะมีเร่งสกิลเนี่ยพยายามรีหาเร่งสกิลมันก็จะทำให้ตัวของมิเมียเนี่ยได้คอมโบกับตัวของทารอสเนี่ยได้ตั้งแต่ช่วงต้นเลยนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเนี่ยนะเห็นไหมว่าหาเร่งสกิลไว้เยอะๆเพราะว่าบางทีอาจจะไปนำตัวอื่นใช่ไหมเราต้องมีเร่งสกิลเนี่ยให้เยอะที่สุดเราถึงจะสามารถคอมโบกับตัวทารอสได้เดี๋ยวเราจะไปลองให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะขอใช้โหมดนี้ในการเล่นให้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไงบ้างจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไอตัวของโพไซดอนน่ะยังคงจำเป็นที่จะต้องเอามาใส่ทีมอยู่ไม่งั้นมันเอาไม่อยู่นะครับมันยืนไม่ไหวจริงๆคือโพไซดอนเนี่ยมันเก่งมากในเรื่อง PVP ถึงแม้คุณจะไม่ได้เล่นแบบตรงสายกับมังกรมันนะแต่แค่เอามันลงมายืนโง่ๆมันก็สามารถทำให้ทีมเราตายยากนะครับมีแช่แข็งไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวพลิกเกมจริงๆแต่ว่าการเล่นในรอบนี้ผมเล่นเป็นทีมมันแบบโดยตรงดังนั้นมันก็เลยไม่มีตัวโพไซดอนนะครับก็เลยอาจจะเล่นไม่เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่เนาะในรอบนะครับเดี๋ยวลองดูสัก4รอบไปเลยนะครับมีทั้งแพ้มีทั้งชนะเนี่ยให้ดูว่ามันเป็นยังไงสำหรับรอบนี้นะครับเราเนี่ยก็เล่นไปแบบนี้มิมีอยู่ตัวกลางเห็นว่าปล่อยอันติไปแล้วนะเพราะว่าตัวทารอสมันเร่งให้ตัวมิมีไงคุณผู้ชมนี่นะครับทุกการใช้อันติเนาะเนี่ยมันก็จะมีการปล่อยอันนี้ไปที่ตัวหลังเห็นปะเก็บตัวหลังได้ง่ายมากคุณผู้ชมเก่งนะครับเก่งคือถ้าบ้านดีๆมันเก่งแล้วก็ต้องมีทีมคอมโบให้มันเนี่ยนิดนึงเนาะซึ่งรอบนี้เดี๋ยวลองดูกันก่อนมีตัวเกนบุนะครับเป็นตัวรีดประสิทธิภาพอย่างว่าแหละมันเป็นตัวดาเมจหมู่นะฮะส่วนตัวของมิเมียเนี่ยมันเป็นดาเมจเดี่ยวก็เลยอาจจะดูยากนิดนึงคือแบบทีละตัวมันเน้นละลายทีละตัวเนาะรอบนี้เจอมังกรฟ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เจอตัวของซีซ่าด้วยเนี่ยคือยิงบ่เข้าเด้อแต่ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะอันติจริงเจาะแถวหลังนะครับพยายามเจาะแถวหลังอยู่เห็นปะนี่จะตุยแล้วตุยเรียบร้อยนะครับเห็นไหมว่ามันเจาะแถวหลังโคตรดีคุณผู้ชมเก่งมากนี่เจาะไปนะครับเรียบร้อยนี่เนาะก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปดูกันอีกนะครับเราเอาให้ดูหมดทั้งแพ้ทั้งชนะเลยนะอ่าเปิดมาอันติไปนะครับก็เสริมไปที่ตัวหลังก่อนเลยจริงๆถ้าใส่โพไซดอนมาทีมผมจะแข็งเลยนะครับแต่ไม่ได้ใส่มาไงคุณผู้ชมดาเมจก็กระจายไหลไปอยู่ด้านหลังอยู่นะฮะตอนนี้นี่เห็นปะลูกไพ่มันไปตลอดนะแต่ว่าเนี่ยมันมีโล่ที่แข็งอยู่ทีนี้เนี่ยเวลามันหลุดออกมาจากตัวแล้วมันก็จะโดนกันแล้วเห็นไหมคือแบบนี่ไงอยากโดนเหรอนี่ไงเรียบร้อยนะครับแรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่แรงนะโหโคตรแรงคุณผู้ชมแล้วคอมโบกันไป2ตัวนะครับทารอสบกไม่มียิงเป็นแบบนี้เลยยิงแบบนี้เลยยิงไปอีกนะครับนี่เก่งมากสนุกนะเอาจริงๆสนุกลองดูไปเนาะนี่เป็นไงใช้ได้ปะใช้ได้นะครับแต่ว่าเราขาดตัวของโพไซดอนเนี่ยต้องเอามาแทนน้องตัวเซราซัสจริงๆเพราะว่าตัวเซราซัสบอกตรงๆนะครับว่าถ้ามันยังไม่มีในส่วนของตัวดาวที่สูงพอหรือว่ามีในส่วนของอาวุธลับที่มาใหม่ตัวมันก็ยังแบบใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ไม่เท่ากับโพไซดอนเอามายืนแบบโง่ๆนะฮะคุณผู้ชมรอบนี้นะครับแพ้ก็ลองดูกันสักหน่อยหนึ่งคือรอบนี้เนี่ยตีติดยับเลยนะครับมีทั้งโพไซดอนมีทั้งนู่นทั้งนี่คือแบบถ้าเขาไม่มีโพไซดอนไม่มีอมตะผมคงจะชนะได้อยู่แล้วถ้าผมใส่โพไซดอนมาผมก็มีโอกาสที่ชนะอยู่นะแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้ใส่โพไซดอนมาเหมือนกันไงก็เลยตายแล้วก็คือตายเลยอะไรแบบนี้นี่เองเนาะ
มันแบกดาเมจไม่ไหวเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหดูดิเอาเรื่องจริงๆนะฮะแต่มันจะมีตัวปัญหาอยู่ตัวหนึ่งที่เรายังคงแพ้ทางอยู่ก็คือตัวของซีซ่านี่แหละคุณผู้ชมนี่เกือบอยู่นะเนี่ย พอปรับเปลี่ยนเป็นโพไซดอนใส่มารู้สึกว่าทีมมันยืนได้ดีกว่าเดิมนะครับเอาตัวเซราซัสออกไปเนาะคือแบบยังไงผมก็ต้องกลับมาปั้นน้องตัวโพไซดอนแล้วแหละในการ PVP อ่ะไม่ไหวนะถ้าคุณผู้ชมเล่น PVP ไม่มีโพไซดอนอ่ะคิดว่ายังไงก็เสียเปรียบนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยอาจจะเสียเปรียบด้วยค่าพลังนิดนึงมั้งไม่รู้อ่ะล้านกว่าๆก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่มั้งเอ้ยก็เกือบ2 ล้านอยู่นะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชม เป็นไงบ้างสำหรับตัวมิเมียเนี่ยมันเก่งไหมซึ่งคำตอบจากตัวผมนะครับถ้าให้แนะนำโคตรเก่งถ้าคุณเล่นทีมฟ้าคุณเล่นทีมแสงแต่ถ้าคุณเล่นทีมกระดูกเนี่ยคุณเอามิเมียลงไปเล่นด้วยคุณจะอาจจะคิดได้เลยว่ามันเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีดาเมจอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นให้มันถูกสายถูกทีมเนี่ยมันก็เก่งนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับการใส่ของตัวมิเมียนะครับละเอียดแล้วนะ มันไม่ได้มีส่วนอื่นอะไรที่เราต้องแนะนำใช่ไหมไม่มีมังกรเหรอมังกรที่เราใช้นะครับของที่เราใส่เนี่ยมันสกิลยังไม่ค่อยครบต้องบอกไว้ก่อนเนาะเนี่ยผมใส่เป็นเซตประมาณนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมอยากไปใช้เป็นไอ้เจ้าโล่ตัวนี้แต่ว่าดาวน้อยนี่คือ1อย่างที่ไม่ใส่และ2เลยคือมันยังไม่ขึ้นระดับสีส้มมามันหาไม่เจอนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นตัวนี้ไปก่อน เมื่อใช้ปลุกตื่นดาเมจ 49% ซึ่งมันจะใช้ได้เฉพาะ 2 ตัวก็คือตัวของทารอสนะครับกับตัวของมิมีที่มันใช้ปลุกตื่นเนี่ยเพื่อหักลบไปแล้วมันก็มีการเพิ่มดาเมจเนี่ยเป็นเวลา3 วิเยอะมากๆนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย